อาร์เจนตินาหลังยุคเมสซี่จะเป็นยังไงถ้าใครเพิ่งดูฟุตบอลโลกมาเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่าเมสซี่เนี่ยเป็นทุกอย่างให้กับอาร์เจนจริงๆนะครับโคตรจะแบกและหลังจากจบนัดชิงมันก็เกิดคำถามขึ้นมาในหัวว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าไม่มีเมสซี่เนี่ยอาร์เจนจะยังไงต่อใครจะมาเป็นเดอะแบกต่อหรือว่าให้ทุกคนช่วยกันสู้คลิปนี้เราก็จะมาพูดคุยถึงประเด็นนี้กันนะครับก่อนไปดูแล้วก็ขอขายไข่กันก่อนนะครับไข่กรูมมิ่งถ้าคุณใช้ไข่กรูมมิ่งคุณก็จะเรียบเนียนไม่มีอุปสรรคในการเคลียร์ขนต่างๆนะครับเพื่อให้มันดูสะอาดสะอ้านนะครับและสร้างความประทับใจให้ใครก็ตามที่ได้เชยชมและมองว่าคุณเป็นผู้ใหญ่และสุภาพบุรุษอย่างเต็มตัวสักทีนะครับแล้วมันไม่ได้ใช้ประโยชน์แค่ตรงนั้นนะครับมันโกนได้ทุกส่วนเลยนะครับอย่างผมเนี่ยเอามาโกนหนวดโกนเครานะครับซึ่งผมไม่ถือเนาะก็เอามาโกนได้นะครับเพราะว่าผมไม่ถูกกับมีดโกนนะครับโกนแล้วมันบาดสิวขึ้นเต็มหน้าเลยนะครับก็เลยต้องใช้เครื่องโกนซึ่งเครื่องก็ต้องแรงด้วยนะครับถ้าไม่แรงเนี่ยมันจะตัดหนวดตัดเคราเราไม่ขาดแล้วมันดึงแล้วมันเจ็บอะแต่ใครกูมิ่งหมดปัญหานั้นครับเครื่องเขาแรงนะครับก็เรียกได้ว่าสารพัดประโยชน์นะครับกันน้ำด้วยและหลังจากที่มันเกลี้ยงเกลาแล้วคุณก็ต้องทำความสะอาดนะครับซึ่งจะใช้แค่อะไรหอมๆมาแบบชำระล้างมันก็ไม่ได้เนาะหอมไม่ได้เท่ากับว่าสะอาดเสมอไปนะครับซึ่งก็ต้องใช้ไข่คลีนเซอร์นะครับที่มีค่า pH เหมาะกับน้องชายของคุณก็จะได้หอมสดชื่นและสะอาดอย่างแท้จริงนะครับนั่นแหละครับใครที่กำลังอยากดูแลตัวเองคู่นี้ตอบโจทย์นะครับแล้วตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับนี่ใช้โค้ดนี้นะครับสามารถลดเพิ่มอีก 10% ทุกออเดอร์นะครับใช้ได้ถึง31กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับไปกดกันได้หลังจากที่เห็นภาพเมสซี่ยืนน้ำตาคลอหลังจากนัดชิงเนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นการปิดฉากยุคสมัยหนึ่งไปโดยปริยายนะครับแม้ว่าเมสซี่จะยังไม่ประกาศเลิกเล่นทีมชาติก็ตามก็คืออาร์เจนตินาเนี่ยควรเริ่มคิดแล้วก็เตรียมการแล้วละครับไม่ควรให้เมสซี่ต้องมาแบกแบบนี้อีกแล้วนะครับยิ่งอายุเยอะยิ่งให้แบกเยอะขึ้นแบบนี้มันก็ไม่ไหวนะครับโดยเฉพาะทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยอาร์เจนตินายิงรวมกัน19ประตูเมสซี่ยิงเอง8ประตูแล้วก็จ่ายให้เพื่อนอีก4ประตูรวมเป็น12ประตูจาก19ประตูคิดเป็น 63% นี่คือผู้เล่นอายุ 39 ปีที่เล่นอยู่ในลีกอเมริกาที่คนแซวกันว่าลีกเบอร์เกอร์แต่เขายังสามารถเป็นหัวใจของทีมและแบกอาร์เจนตินาทะลุเข้ารอบชิงในทัวร์นาเมนต์ที่ยากที่สุดในโลกอย่างฟีฟ่า World Cup คือมันไม่มีทีมชั้นนำชาติไหนที่พึ่งพาผู้เล่นคนเดียวมากขนาดนี้นะครับนี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมอาร์เจนตินาเนี่ยต้องคิดหนักเลยถ้าเกิดไม่มีชายคนนี้และถ้าสมมุติว่าเมสซี่อำลาทีมชาติแล้วจริงๆคำถามที่ว่าใครจะเป็นเมสซี่คนต่อไปใครจะมาแบกต่อซึ่งถ้าเกิดอาร์เจนตินาเลือกที่จะตั้งคำถามแบบนี้ผมว่าพวกเขาน่าจะเสียเวลาไปอีกหลาย10ปีครับเพราะว่าคนอย่างเมสซี่เนี่ยไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับและคงไม่มีใครกล้าพูดได้ว่าในรอบ10ปี20ปีใช่ไหมเพราะการมาของเมสซี่มันคือปรากฏการณ์อย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นอาร์เจนต้องตั้งคำถามแบบอื่นนะครับการที่จะรอฟ้าฝนเป็นใจให้มีคนอย่างเมสซี่ขึ้นมาเนี่ยมันยากมากแล้วถ้าเกิดว่าหลังจากเมสซี่อำลาไปแล้วอาร์เจนจะเลือกทางอื่นละซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเราก็ต้องมาเจาะลึกก่อนนะครับว่าตอนที่มีเมสซี่เนี่ยทำไมทุกอย่างถึงต้องผ่านเมสซี่แน่นอนครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเขาเก่งจริงเนาะแต่ส่วนใหญ่เป็นเพราะทีมไม่มีทางเลือกอื่นครับคือทีมชุดนี้อายุ28ปีเป็นหนึ่งในทีมที่แก่ที่สุดของทัวร์นาเมนต์ละมีผู้เล่น8คนที่ได้ลงเล่นตัวจริงในนัดชิง2022แล้วก็2026กองหลังแทบทุกคนเนี่ยอายุ30ต้นๆขึ้นไปกลางสนามวิ่งไล่บอลไม่ทันเหมือนเดิมพอกดดันคู่แข่งไม่ไหวครองบอลสู้ไม่ได้เกมก็จึงกลายเป็นศูนย์ง่ายๆว่าแย่งบอลได้เมื่อไหร่ก็ส่งไปให้เมสซี่จัดการต่อมันได้ผลมากเลยนะครับได้ผลจนพาทีมเข้าชิงได้อะแต่การที่จะพึ่งแค่คนเดียวเนี่ยเมื่อเจอทีมที่เล่นกันเป็นระบบมากันเป็นทีมอย่างสเปนก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอาร์เจนตินาควรมีตัวเลือกมากกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นตอนมีเมสซี่หรือไม่มีก็ตามนะครับซึ่งผมว่าทางนี้มันคุมได้มากกว่าการรอให้มีนักเตะเทพๆอย่างเมสซี่เกิดขึ้นมาอีกนะครับซึ่งถ้าเกิดมีมาก็ดีแต่ถ้าเกิดมันไม่มีมาเราก็ต้องทำทีมแบบนี้แหละครับสร้างกันขึ้นมาเป็นทีมนักเตะอาจจะไม่ได้เก่งเทพมาเลยแต่ฟุตบอลมันก็คือกีฬาที่เล่นเป็นทีมเนาะถ้าเกิดทีมคุณดีระบบคุณนิ่งจริงต่อให้ไม่มีอัจฉริยะในทีมเลยคุณก็สามารถเป็นทีมที่น่ากลัวได้นะครับตอนนี้ปักหมุดให้ตัวเองได้แล้วใช่ไหมแต่อย่างไรแฟนบอลอาร์เจนตินาก็อดกลัวไม่ได้อยู่ดีครับเพราะมันเคยมีให้เห็นมาแล้วนะครับกับ28ปีที่หายไปของอาร์เจนตินาก็คือหลังยุคมาราโดน่าเนี่ยอาร์เจนตินาไร้แชมป์รายการใหญ่ยาวนานถึง28ปีตั้งแต่โคปาอเมริกา1993จนถึงโคปาอเมริกา2021ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาตินะครับทั้งที่ช่วงเวลานั้นเนี่ยเข้าชิงชนะเลิศถึง7ครั้งปี2022ตกรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลโลกปี2015และ2016แพ้นัดชิงโคปาอเมริกา2ปีติดให้กับชิลีด้วยการดวลจุดโทษทั้งคู่จนเมสซี่เนี่ยประกาศเลิกเล่นให้กับทีมชาติไปแล้วครั้งหนึ่งนะแล้วแบบในช่วงปี1995ถึง2007เนี่ยอาร์เจนตินาคว้าแช
มป์ฟุตบอลโลกชุด U20 ถึง 5 จาก 7 สมัยนะครับผลิตลิเกลเมไอมาซาบิโอลากุเอโรแล้วก็ลิโอเนลเมสซี่ออกมาให้กับทีมชุดใหญ่ง่ายๆก็คือมีดาวรุ่งล้นทีมแต่ชุดใหญ่ยังไร้แชมป์อยู่ดีครับนั่นก็แปลว่าดาวรุ่งเยอะเนี่ยไม่ได้การันตีแชมป์เสมอไปนะครับแต่รอบนี้ผมว่ามันต่างออกไปนะครับยุค 90 อาร์เจนตินาเสียมาราโดน่าไปพร้อมกับโครงสร้างทีมทั้งหมดแต่รอบนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับแกนกลางยังอยู่นะครับและฟุตบอลโลก 2030 พวกเขาเหล่านี้จะอายุประมาณนี้ครับอย่างเช่นเอนโซ เฟอร์นันเดสจะอายุ 29 อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ 31 โรเมโร ลิซันโด มาร์ติเนส ลาตาโร มาร์ติเนสก็จะอายุ 32 ส่วนฮูเลียน อัลวาเรสก็ 30 ก็ถือว่าเป็นช่วงพีคตอนปลายนะครับถ้าใครรักษาสุขภาพดีๆก็ถือว่าเป็นช่วงที่กำลังเก๋ากำลังพีคเลยประสบการณ์แน่นและสุขภาพก็ยังไม่โรยลาแกนหลักยังอยู่ใช่ไหมแล้วฝั่งเยาวชนก็เริ่มฟื้นตัวแล้วนะครับทีม U20 ของอาร์เจนตินาเนี่ยเพิ่งเข้าชิงฟุตบอลโลกปี 2025 แม้ว่าพวกเขาจะแพ้กับโมร็อกโกในนัดชิงก็ตามนะครับซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 18 ปีเลยนะครับที่ผ่านรอบ 8 ทีมสุดท้ายไปได้แสดงว่าท่อน้ำเลี้ยงของอาร์เจนตินาเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วครับถัดมาพูดถึงดาวรุ่งที่น่าจับตานะครับคนแรกแน่นอนครับนิโก้ ปาสนะครับอายุ 21 ปีเล่นให้กับโคโมคนนี้สไตล์ทุกอย่างไปดูมาแล้วใกล้เคียงเมสซี่สุดๆเลยทั้งการลากเลี้ยงล็อกหลบการจ่ายบอลหรือการยิงเนี่ยเท้าซ้ายเหมือนเมสซี่เด๊ะๆเลยนะครับแต่ถ้าจะเทียบกับเมสซี่สมัยวัยรุ่นเนี่ยโอ้โหความเร็วความเฉียบอะไรต่างๆก็ยังต้องเพิ่มอีกเยอะนะครับแต่เขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าดูคลิปเมสซี่ผ่าน YouTube แล้วก็ฝึกเนาะเพราะฉะนั้นสไตล์ต่างๆนานาคล้ายเมสซี่ก็ไม่แปลกซึ่งตอนนี้ก็เล่นให้กับโคโมเนาะถ้าเกิดว่าเล่นไปสักพักหนึ่งในอนาคตถ้าเกิดมีโอกาสได้ย้ายไปทีมใหญ่ก็คงดีนะครับเพราะว่ามันมีทั้งการแข่งขันที่เข้มข้นภายในทีมแย่งตำแหน่งกันอะไรเงี้ยหรือรายการที่ทีมใหญ่ต้องเล่นอย่างเช่นยูฟ่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดได้ย้ายไปทีมใหญ่พัฒนาการก็น่าจะก้าวกระโดดเนาะถ้าเกิดไปได้สวยก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่ได้แบกทีมชาติแน่ๆเลยครับถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นนะและคนถัดมาครับฟรานโก มัสตานตูโอโนนะครับอายุ 18 ปีเองมาดริดสอยไปแล้วนะครับเขาเร็วจริงเนาะเขาอาจจะอยากมีเมสซี่เป็นของตัวเองบ้างหรือเปล่าแบบว่ารอบก่อนช้าไงบาร์ซ่าได้เมสซี่ไปเนาะรอบนี้เขาก็เลยเร็วหน่อยนะครับทั้งเอนดริกอะไรเงี้ยโอ้โหมาดริดเร็วมากเลยนะครับซึ่งตอนนี้มัสตานตูโอโนกับมาดริดเนี่ยก็ยังไม่ได้โชว์อะไรให้เห็นนะครับอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวหน่อยอาจจะมีโชว์เตะบอลวืดไปบ้างเนาะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขากากหรืออะไรนะครับเขามีของจริงๆไม่งั้นมาดริดไม่รีบสอยมาด้วยค่าตัวแพงๆหรอกเนาะแต่ตอนนี้อาจจะยังไม่ฉายแววนะครับรอหน่อยรอปรับตัวซึ่งจุดหนึ่งก็น่ากังวลเหมือนกันนะครับรีบไปทีมใหญ่เกินเนาะแต่ก็ยังว่าแหละโอกาสมาก็ต้องคว้าไว้ก่อนแต่กลัวพัฒนาการมันจะสะดุดถ้าเกิดได้ย้ายไปทีมที่ได้โอกาสลงเล่นบ่อยๆอย่างเช่นสมมุตินะได้ย้ายไปดอร์ทมุนด์อะไรเงี้ยที่เน้นปั้นดาวรุ่งอยู่แล้วน่าจะทำให้พัฒนาการได้เร็วขึ้นเนาะได้ลงเล่นบ่อยๆไงแต่นี่อยู่กับมาดริดแทบไม่ได้ลงเล่นเลยนะครับก็รอดูว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงถัดมาครับเคลาดิโอ เอเชเวรี่นะครับคนนี้ก็เป็นดาวรุ่งคนหนึ่งที่น่าจับตาเช่นกันนะครับปัจจุบันอายุ 20 ปีและอยู่กับแมนซิตี้นะครับก็รอดูว่าฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้เขากับแมนซิตี้จะโชว์ฟอร์มออกมาเป็นยังไงจะได้ลงบ่อยไหมนะครับก็รอดูหรือขยับรุ่นขึ้นมาหน่อยก็จะมีอเลฮันโด กรานาโชนะครับคนนี้ก็มีของนะครับแต่ช่วงหลังนี้ก็อาจจะออกทะเลหน่อยก็รอดูว่าหลังจากนี้จะดึงตัวเองกลับมาอยู่ในร่องในรอยได้ไหมนะครับหรือเตียโก อัลมันดาบาเลติน บาโกก็ติดทีมชุดลุยฟุตบอลโลกล่าสุดด้วยนะครับถ้าเกิดฟอร์มไม่หลุดหรือไม่มีอาการบาดเจ็บก็น่าจะได้ลงตัวจริงบ่อยขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับพวกเขากับอาร์เจนตินาเนาะแต่ปัญหาก็คือทั้งนิโก้ ปาส มัสตานตูโอโนแล้วก็เอเชเวรี่เนี่ยโปรไฟล์ซ้ำกันนะครับเล่นเท้าซ้ายชอบเล่นริมเส้นแล้วตัดเข้าในก็เป็นสไตล์เดียวกับเมสซี่เลยถ้าเกิดเมสซี่อำลาไปจริงๆพวกเขาเหล่านี้ก็ต้องแย่งตำแหน่งกันแหละครับซึ่งมันก็ดีแหละแต่มันจะดีกว่านี้ถ้าเกิดมีตำแหน่งอื่นด้วยอย่างปีกขวาหรืออะไรเงี้ยจะได้หลากหลายเนาะแต่ก็ยังว่าแล้วเนาะเมสซี่เป็นไอดอลของใครหลายคนก็ไม่แปลกที่จะมีนักเตะสไตล์เดียวกันขึ้นมาเยอะๆแบบนี้ซึ่งโดยรวมเนี่ยคนที่จะมาสืบต่อตำแหน่งเมสซี่เนี่ยผมว่าน่าจะมีแหละไม่น่าขาดนะครับแต่จะทำได้ดีและแบกทีมเหมือนเมสซี่ไหมอันนี้ผมว่ายากนะครับแต่โดยรวมคือมีแหละสไตล์อะไรต่างๆที่คล้ายกันสำหรับตรงนี้ผมว่าไม่น่ามีปัญหานะครับปัญหาจริงๆมันอยู่ตรงนี้ครับจุดที่1นะครับผู้รักษาประตูวิกฤตที่สุดเลยครับแต่คนพูดถึงน้อยซึ่งบอกเลยว่าตรงนี้สำคัญมากๆนะครับผมผ่านอาร์เจนตินายุคโกลั่วๆมาแล้วนะครับและบอกได้เลยว่าการมีผู้รักษาประตูอย่างเอเบลิโน มาร์ติเนสขึ้นมาเนี่ยโคตรจะสำคัญกับอาร์เจนจะพูดว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ได้แชมป์ก็พูดได้นะครับแล้วเอเบลิโนเนี่ยจะอายุ37 ปีในฟุตบอลโลกปี 2030 ซึ่งด้วยตำแหน่งประตูเนาะเขาคิดว่าน่าจะเล่นได้อยู่แหละแต่เขาเคยส่งสัญญาณนะครับว่าอาจจะจบเส้นทางอาชีพหลังจากจบรอบนี้แล้ว
ตัวสำรองอย่างมุสโซลุยลี่ก็อายุ32กับ34ไล่เลี่ยกันซึ่งนั่นก็แปลว่าอาร์เจนตินาเนี่ยไม่มีโกเด็กๆดาวรุ่งขึ้นมาที่พร้อมเลยนะครับซึ่งมันเป็นตำแหน่งที่จะพลาดไม่ได้เลยนะครับพลาดคือเสียประตูหรือส่งผลให้ทีมแพ้ได้เลยก็รอดูครับกับตำแหน่งนี้นะว่าจะมีคนสืบทอดขึ้นมาไหมคนไหนน่าสนใจนะครับถัดมาจุดที่2ก็คือแนวรับนะครับหลายๆคนของอาร์เจนตินาชุดนี้ก็เข้าสู่ช่วงกลางค่อนปลายของอาชีพแล้วนะครับถ้าเกิดว่าฟุตบอลโลกรอบหน้ายังหาคนสืบทอดที่สมน้ำสมเนื้อกันไม่ได้คนที่เมื่อมีอาการบาดเจ็บเปลี่ยนลงไปแล้วไม่รู้สึกว่าด้อยกว่าถ้าเกิดยังหาไม่ได้เนี่ยอาร์เจนตินาเหนื่อยครับและจุดที่3ครับคนคุมจังหวะนะครับนี่คือจุดที่สำคัญที่สุดเลยดูจากนัดชิงก็ได้นะครับอาร์เจนเจอสเปนคนที่คว้ารางวัลลูกบอลทองคำของทัวร์นาเมนต์เนี่ยไม่ใช่น้องบ่าวยาเมานะครับแต่คือโรดรีเนี่ยถ้าเกิดดูไฮไลท์คุณแทบไม่เห็นเขาเลยนะครับไม่มีเลี้ยงผ่าน 2-3 คนไม่มีจังหวะยิงไกลสวยๆไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับแต่เปอร์เซ็นต์ของบอล 68% และการยิงเข้ากรอบ 11 ครั้งของสเปนเนี่ยมาจากเขาคนนี้ครับเขายืนถูกที่ถูกเวลาตลอดและคอยเก็บบอลทุกจังหวะอันตรายเป็นคนกำหนดว่าต้องเล่นเกมเมื่อไหร่ต้องผ่อนเมื่อไหร่เป็นงานที่คนจะมองไม่เห็นนะครับจนกว่าจะไม่มีคนทำแล้วอาร์เจนตินาเนี่ยไม่มีคนแบบนี้เลยนะครับโรดริโก เดปอลอายุ32 ปีแล้วส่วนรุ่นถัดไปเนี่ยเป็นสายเพลย์เมคเกอร์กับบ็อกซ์ทูบ็อกซ์ทั้งหมดเลยนะครับไม่มีใครเป็นมันสมองในแดนกลางแบบนี้เลยอันนี้คือพูดหลังยุคเมสซี่นะต่อให้ยังมีเมสซี่อยู่เมสซี่ก็ยังไม่ใช่สายนี้อยู่ดีเมสซี่เป็นสายสร้างสรรค์เกมรุกซะมากกว่านะครับซึ่งลองคิดดูนะถ้าเกิดว่าเมสซี่ยังอยู่เนี่ยและมีโรดริคอยเก็บทุกอย่างข้างหลังให้เนี่ยโอ้มันจะสุดยอดขนาดไหนอะแต่ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าหลังเมสซี่อำลาไปแล้วเนี่ยไม่ต้องไปหาหรอกเมสซี่คนใหม่มันยากนะครับเพราะฉะนั้นหาคนอย่างโรดริก่อนนะครับทีมจะได้นิ่งแม้ว่ามันจะไม่ง่ายเหมือนกันก็ตามเนาะได้ในก่อนก็เอานั้นนะครับแต่ถ้าเกิดได้ระบบทีมที่นิ่งและเสถียรก่อนเนี่ยมันก็ย่อมดีกว่าเนาะถ้าเกิดมีคนอย่างเมสซี่ขึ้นมาอีกมันก็จะยิ่งโหดขึ้นไปอีกแต่ถ้าเกิดไปโฟกัสในการหาเมสซี่คนใหม่ทั้งที่ระบบทีมยังไม่นิ่งเนี่ยอันนี้ต่อให้เก่งแทบตายยังไงก็แบกทีมไม่ไหวเหมือนกันนะถัดมาผมว่านี่คือตัวแปรที่แท้จริงนะครับมากกว่าคำถามที่ว่าใครจะใส่เบอร์10ด้วยซ้ำนะครับนั่นก็คือตำแหน่งผู้จัดการทีมครับเมสซี่แบกอาร์เจนตินามาตั้งนานนะครับยังไปไม่ถึงแชมป์พอการมาถึงของสกาโลนีอาร์เจนตินาไล่เก็บทุกถ้วยเลยครับซึ่งเมื่อประมาณ3สัปดาห์ก่อนระหว่างทัวร์นาเมนต์ยังดำเนินอยู่เนี่ยมีรายงานว่าสกาโลนีได้ตกลงปากเปล่ากับ AFA หรือสหพันธ์ฟุตบอลอาร์เจนตินานะว่าจะอยู่ยาวถึงปี 2031 เลยอยู่กันไปยาวๆครอบคลุมฟุตบอลโลกรอบหน้าซึ่งจุดยืนของสหพันธ์ก็อยากให้เขาเนี่ยอยู่ตลอดชีพไปเลยนะครับแต่พอหลังจากแพ้นัดชิงสกาโลนีกลับคำพูดว่าผมจะคุมอาร์เจนตินาถึงเดือนธันวาคมหลังจากนั้นก็น่าจะหยุดและก็ยังเสริมอีกว่าการที่จะไปต่อมันต้องใช้หลายอย่างมากโดยเฉพาะการรีเซ็ตหัวใหม่ทั้งหมดการสร้างกลุ่มแบบนี้ขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยมันยากมากมันเจ็บปวดจริงๆหลังจากนั้นก็มีช่วงที่ร้องไห้จนให้สัมภาษณ์ต่อไม่ได้เนาะซึ่งก็เป็นเพราะว่าเขารักทีมชุดนี้มากนะครับมันก็เจ็บปวดจริงๆแหละและการรีเซ็ตใหม่มันก็ยากมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาจะอำลาในเดือนธันวาคมอย่างที่เขาบอกผมก็เข้าใจนะเป็นการดีด้วยซ้ำวางมือตอนที่ประสบความสำเร็จมากๆมันก็ดีอยู่แล้วนะครับดีกว่าลากไปในช่วงแย่ๆแล้วอำลามันก็ค่อนข้างจบไม่สวยเนาะและเห็นได้เลยนะครับว่าในทัวร์นาเมนต์รอบนี้เนี่ยสกาโลนีอ่อนไหวมากมีอารมณ์ร่วมแบบสุดๆนะครับร้องไห้จนให้สัมภาษณ์ไม่ได้หลายรอบเลยก็เข้าใจเขานะครับถ้าเกิดว่าจะวางมือจริงๆเนาะถ้าเกิดว่าธันวาคมเป็นไปตามนั้นจริงๆอาร์เจนตินาก็คือได้กำหนดวันแล้วนะว่าจะสร้างทีมใหม่ตอนไหนก็รอดูว่าโค้ชเนี่ยจะเป็นใครนะครับเก่งแท็กติกไหมหรือเก่งสร้างบรรยากาศภายในห้องแต่งตัวเพราะสิ่งที่สกาโลนีทำสำเร็จเนี่ยไม่ใช่เทคนิคนะครับแต่มันคือการสร้างบรรยากาศภายในทีมก่อนเขาเข้ามาในปี 2018 เนี่ยอาร์เจนตินาคือทีมที่มีเมสซี่แต่ทะเลาะกันเองนะครับตกรอบ16ทีมสุดท้ายและไร้แชมป์มาแล้ว25 ปีหลังจากเขาเข้ามาทีมก็กลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและกวาดหมดทุกแชมป์เพราะฉะนั้นโค้ชนี่แหละครับเป็นหนึ่งในตัวแปรที่สำคัญมากๆนะครับก็รอดูว่าจะเป็นใครเข้ามารับงานต่อนะครับซึ่งอาร์เจนตินาก็สามารถถอดบทเรียนจากความเจ็บปวดของสเปนได้นะครับใช่ครับสเปนทีมสุดแกร่งในวันนี้เนี่ยกว่าที่พวกเขาจะกลับมาได้เนี่ยต้องใช้เวลาถึง12 ปีเลยนะครับกับความเจ็บปวดก็คือสเปนหลังยุคกวาดแชมป์ยูโร 2008 แชมป์ฟุตบอลโลก 2010 แล้วก็ยูโร 2012
เฮ้ยเหมือนอาร์เจนตินาเลยดีกว่าอาร์เจนตินาก็โคปาอเมริกาแชมป์โลกแล้วก็โคปาอเมริกาอีกทีจะล่วงเหมือนกันไหมเนี่ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยสเปนล่วงลงเร็วอย่างน่าตกใจมากเลยนะครับในปี 2014 กับภารกิจป้องกันแชมป์โลกโดนเนเธอร์แลนด์ถล่ม 1-5 ล่วงตกรอบแบ่งกลุ่ม 2016 ตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายให้อิตาลีหนังสือพิมพ์มาก้าถึงกับพาดหัวเลยนะครับว่า The End นะครับหรือจุดจบ 2018 ตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายให้กับรัสเซียเจ้าภาพจากการดวลทั้งที่การจ่ายบอลในเกมนั้นเนี่ยเกิน 1,000 ครั้งแต่ทำอะไรคู่แข่งไม่ได้เลยและ 2022 ตกรอบ 16 ทีมให้กับโมร็อกโกจากการดวลจุดโทษอีกครั้งรวมแล้วก็คือ 3 ฟุตบอลโลกติดต่อกันที่ไม่ชนะในรอบน็อกเอาท์เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับไร้แชมป์รายการใหญ่ยาวนาน 11 ปีแล้วพวกเขาแก้ยังไงอ่ะซึ่งจุดนี้อาร์เจนตินาควรดูเอาไว้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับเพราะว่าเคสคล้ายๆกันเลยเนาะครองโลกแล้วเหมือนกันและกำลังเข้าสู่ช่วงที่จะลงแล้วถ้าเกิดอาร์เจนตินาไม่อยากรอยาวนานถึง 11 ปีก็ต้องดูเอาไว้นะครับหลังจากตกรอบปี 2022 เนี่ยสเปนไม่ได้ไปจ้างกุนซือชื่อดังนะครับแต่ไปดึงเอาหลุยส์เดลาฟรอนเต้ขึ้นมาจากทีมเยาวชนของตัวเองนะครับตอนประกาศแทบไม่มีใครตื่นเต้นเลยนะครับซึ่งเป็นการตัดสินใจที่กล้ามากเลยนะครับทั้งที่เพิ่งผ่านฟุตบอลโลก3 ครั้งที่ไม่ชนะในรอบน็อกเอาท์เลยสเปนกลับมาอยู่ในเส้นทางเดิมและใช้คนในระบบซึ่งจุดแข็งก็คือเขาเคยคุมนักเตะพวกนี้มาตั้งแต่ยังเด็กอยู่แล้วนะครับมิเกล โมเรโน ฟาเบียง ลุยส์ โอยาซาบาลแล้วก็อูไน ซิมอนก็เคยคว้าแชมป์ U21 ชิงแชมป์ยุโรป 2019 ด้วยกันส่วนเฟอร์รัน ตอเรสก็เติบโตมาในสายพานเดียวกันทั้ง U17 และก็ U19 และแม้ว่าเริ่มงานใหม่ๆเนี่ยจะแพ้สกอตแลนด์ 0-2 จนโดนคนทั้งประเทศวิจารณ์ยับแต่สหพันธ์ก็อดทนไม่ไล่ออกนะครับซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากเพราะว่าหลังจากนั้นสเปนกวาดหมดเลยครับทั้ง Nation League ยูโรโอลิมปิกและล่าสุดก็แชมป์ฟุตบอลโลกอย่างที่ทุกคนเห็นแหละครับแล้วถ้าเกิดว่าอาร์เจนไม่ศึกษาดูงานล่ะหลังยุคเมสซี่เนี่ยอาร์เจนมีสิทธิ์ตกต่ำไหมเข้าสู่ยุคมืดหรือเปล่าหนักสุดก็คงเป็นเหมือนอิตาลีอะไรเงี้ยมีสิทธิ์ไหมผมว่ายากนะครับเพราะว่าอิตาลีเนี่ยเขาหนักจริงไม่ได้มาบอลโลก3 ครั้งติดละปัญหาของพวกเขาก็คือท่อน้ำเลี้ยงตันนะครับเซเรียเต็มไปด้วยนักเตะต่างชาติจนเด็กอิตาลีเนี่ยไม่มีที่ยืนบวกกับโซนยุโรปเนี่ยมี55 ชาติแย่งกัน16 ตั๋วพลาดนิดเดียวก็คือจบส่วนอาร์เจนนี่ตรงกันข้ามเลยนะครับท่อน้ำเลี้ยงยังไหลแรงนะครับเด็กถูกซื้อไปเรอัลแมนซิตี้อะไรเงี้ยตั้งแต่อายุ 17-18 แถมโซนอเมริกาใต้ยังมีแค่10 ชาติแย่งกัน 6-7 ตั๋วอาร์เจนต้องแย่ถึงขนาดต้องจบต่ำกว่าอันดับ 6 ของทวีปนะครับถึงจะไม่ได้ไปบอลโลกซึ่งไม่เกิดขึ้นนานแล้วตั้งแต่ปี 1970 ผมว่าเหมือนบราซิลเนี่ยมีโอกาสมากกว่านะครับได้ไปบอลโลกทุกครั้งเข้ารอบลึกได้เรื่อยๆมีนักเตะแพงๆเล่นในยุโรปสตาร์เต็มทีมแต่ไปไม่ถึงแชมป์ซึ่งบราซิลก็24 ปีแล้วนะครับที่ไม่ได้แชมป์ครั้งล่าสุดก็คือปี 2002 ซึ่งผมว่าอาร์เจนก็น่าจะมาแนวนี้แหละไปสักช่วงหนึ่งนะครับหลังจากหมดยุคเมสซี่หรือบางทีก็อาจจะนานหน่อยนะครับแต่ไม่น่าจะแย่ถึงขั้นไม่ได้ไปบอลโลกอะไรเงี้ยก็น่าจะได้ไปเรื่อยๆแหละแต่ก็อาจจะไม่ใช่ทีมเต็งต้นๆเหมือนเดิมนะครับขนาดบราซิล24 ปีแล้วยังไม่ได้เลยแต่ก็ไม่แน่นะครับถ้าเกิดหลังจากนี้เจอโค้ชที่ใช่ระบบนิ่งต่างๆนานาองค์ประกอบได้ก็ไม่แน่เหมือนกันแต่ก็ทำใจเอาไว้ในระยะหนึ่งเลยนะครับแล้วเรื่องที่หวังว่าจะมีองค์เทพองค์ใหม่มาแบกอาร์เจนเนี่ยตอบไว้เลยตอบตรงๆเลยว่าอย่าคาดหวังนะครับนับจากมาราโดน่ามาถึงยุคเมสซี่เนี่ยห่างกันถึง27 ปีเลยนะครับระหว่างนั้นอาร์เจนตินามีนักเตะเก่งๆเป็นร้อยแต่ไม่มีใครถึงระดับพวกเขาสักคนนะครับผู้เล่นแบบนี้เนี่ยมันคืออุบัติเหตุทางประวัติศาสตร์นะครับวางแผนสร้างไม่ได้แต่ที่เราสร้างได้แน่ๆก็คือทีมครับก็ประมาณนั้นนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงครับอาร์เจนตินาหลังยุคเมสซี่เนี่ยจะเป็นยังไงและพวกเขาต้องเตรียมรับมือในจุดไหนบ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน